โอ้นะเนี่ยโอ้ยมันเห็นไม่ชัดน่ะเราตำลงมาอีกก็ได้ตัวตำให้มันเห็นเห็นพื้นเพื่อนได้ไหมโอ้ยมันไปกี่หลังอะเนี่ยซูมเต็มที่เลยเนี่ยโอ้ยเหนื่อยฝนมันแล้วลูกฝนขามไปเล้าเย้เอาสักมันยังหมุนอยู่ตัวก็นั่นแหละมันเห็นกล้องมันเห็นไม่ชัดไม่เห็นแต่เป็นงวงลงมาถ้าเบิ่งบ้านแถวนั้นจะไปยักหลังนะครับฟังข่าวกินข้าวไหมกินข้าวปะมีเนหมูทอดกับปั้นจี่คนเดียวอยู่ลุมเลยของแม่แอ๋วไปซื้อปั้นจี่เหมือนกันนั่นดิ